สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ตอนสุดท้ายของ JP on the go ในอิตาลีสำหรับช่วงหน้าร้อนตอนนี้แล้วนะคะตัวอย่างที่ผ่านมาของตอนก่อนๆ3 EP เป็นยังไงบ้างคะดูสดใสสวยงามอากาศดีสุดๆไปเลยเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยตามไปดูโดยด่วนนะคะมันเจ๋งมากๆแต่ว่าวันดีๆมันก็ไม่ได้มีทุกวันใช่ไหมคะคุณผู้ชม EP สุดท้ายนี้เราจะรวบรวมความโกลาหลความพัง แล้วก็การเผชิญการต้องแก้ปัญหามากมายในอิตาลีฟินาเล่ของเรานะคะตามมาดูซิว่า 48 ชั่วโมงที่เหลือของทริปเราต้องเจอกับอะไรบ้าง ตอนที่แล้วเราทานมื้อกลางวันกันอยู่ที่แถวเซสโซลุงโกนะคะเดี๋ยวเราจะออกจากโดโลไมต์กันแล้วแต่ก่อนจะออกเราจะต้องแวะไปซื้อของฝากที่แบรนด์ดังที่สุดแบรนด์หนึ่งของโดโลไมต์นะคะนั่นคือ Wafer Locker นะคะเขามีต้นกำเนิดอยู่แถวๆเมืองโบซาโนนี่แหละตอนแรกเราก็ดูว่าจะไป Locker Cafe นะคะอยู่ในเมืองโบซาโนแต่ว่าพอดูแผนที่แล้วเฮ้ยมันมีสาขาสำนักงานใหญ่โรงงานเลยอยู่บนเขาห่างออกไปสักครึ่งชั่วโมง แล้วมียอดเขาที่เป็นสัญลักษณ์ของล็อกเกอร์อยู่ด้วย เราก็เลยไม่พลาดที่จะไปที่สำนักงานใหญ่แทนค่ะก่อนออกเดินทางเราแวะเติมน้ำมันให้รถก่อนด้วยนะคะ เติมไปอีก€40ทางที่จะขับไปโรงงานล็อกเกอร์เนี่ยก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอกับถนนแคบแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ หรือว่านี่ต้องสวนกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยขับไปด้วยความตื่นเต้นนะคะเพราะว่าทางด้านข้างเนี่ยมักจะไม่มีที่กั้นด้วยนะข้างที่ลงไปเป็นเขาเนี่ยก็ยังโชคดีไม่ค่อยเจอรถสวนมาค่ะจนกระทั่งมาถึงแถวๆนี้นะน่าจะเป็นรูปนี้เลยเจอกับรถบรรทุกสวนมาค่ะแล้วเขาก็มาหยุดให้เราแทรกไปช่องที่ให้แทรกก็แคบมากเลยนะคะเราก็เลยขับค่อนชิดขวานิดนึงแล้วก็ตกลงไปในร่องข้างๆทางทำให้ล้อเนี่ยน่าจะไปเบียดกับกำแพงปูนแต่เราก็ตัดสินใจขับต่อไปเดินหน้าไปค่ะพอขับมาใกล้โรงงานก็จะถึงถนนกว้างใหญ่ขึ้นแล้วนะคะรู้ได้ไงว่าใกล้แล้วเห็นภูเขาล็อกเกอร์นั้นไหมคะสัญลักษณ์นะเป๊ะเวอร์ โรงงานของล็อกเกอร์แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนที่ราบสูงประมาณ 1,000 เมตรจากน้ำทะเลนะคะเขาบอกว่าอากาศจะบริสุทธิ์เหมาะกับการผลิตเวเฟอร์ชั้นดีคือ Headquarter เลยนะแต่เงียบมากหลายๆคนคงเคยชิมเวเฟอร์ล็อกเกอร์มาแล้วนะคะรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือรสนาโปลิเทเนอร์ซึ่งเป็นไส้เฮเซลนัทครีมนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีไส้หลากหลายให้เลือกมากมายรวมทั้งไส้ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นที่อื่นด้วยนะเช่นรสทีรามิสุรสเอสเปรสโซ่อะไรอย่างงี้โอ้มีดาร์กช็อกด้วยโอ้แต่กล่องใหญ่มากเลยดาร์กช็อกแต่ปรากฏว่าเวลามาที่สำนักงานใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างเงียบเหงานะไม่เหมือนเห็นตอนอินฟลูหรือคุณอิงมาเที่ยวเนี่ยที่นี่ดูคึกคักมากเลยนะคะแต่จริงๆเขาก็จะค่อนข้างเงียบเขาเปิดร้านให้เราโดยเฉพาะเลยอันเนี้ยแต่ถ้าอยากชิมพวกขนมที่เอามาประกอบกับล็อกเกอร์เนี่ยจะต้องไปล็อกเกอร์คาเฟ่ในเมืองโบซาโนนะคะหลังจากช้อปปิ้งเสร็จเดินกลับมาที่รถถึงเห็นว่ายางเราที่ไปเบียดกับหินตะกี้บนทางที่มาโรงงานมันแหว่งเป็น2รูเลยนะคะรูหนึ่งลึกพอสมควรทีเดียวแต่ว่าในรถก็ยังไม่เตือนสัญญาณลมอ่อนอะไรน้องเราก็เตือนว่าพ่อเคยบอกว่าอย่างนี้เนี่ยยางมันอาจจะระเบิดได้เราก็เลยต้องขับไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะหาปั๊มที่มันมีช่างสามารถดูให้เราได้เนี่ยเราก็ไปเจอปั๊ม Q8 อันหนึ่งที่อยู่ในเมืองโบซาโน แถมเสียง Sound Effect ฝนที่ใส่เข้ามาก็เพื่อให้เหมือนกับบรรยากาศจริงนะคะเพราะว่าตอนนั้นพายุฝนก็กระหน่ำใส่เราเยอะทีเดียวแต่โชคยังดีที่ปั๊มเนี่ยมีช่างมาดูให้เราแล้วเขาก็มาลูบๆคำๆอยู่แป๊บหนึ่งนะคะตรงยางแล้วเขาก็บอกว่าขับไปได้ถ้าขับไปแค่มิลานอีก2วันเนี่ยพร้อมกำชับอีกว่าอย่าตกหลุมอีกแล้วกันก็ต้องขอบคุณคุณช่างที่ปั๊ม Q8 ด้วยนะคะทำให้เราสบายใจขึ้นเยอะเพราะเราพยายามติดต่อ Roadside Assistant ของ Europcar ที่เราซื้อบริการมาเนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลยพอจัดการเรื่องยางรถเสร็จนะคะเราก็สบายใจขึ้นก็ขับรถไปที่โรงแรมที่พักได้เป็นโรงแรมอยู่ที่เมืองเทรนโตนะคะห่างออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเราเลือกพักเมืองเทรนโตเนี่ยเพราะว่ามันจะขยับเข้าใกล้กับเลคโคโมขึ้นอีกนิดนึงนะคะถ้าเทียบกับโบซาโนแล้วโรงแรมที่นี่ก็ดูถูกด้วยอย่างของเราที่พักอยู่บนเขาวิวสวยงามอันนี้ก็ราคาถูกมากๆเลยนะเดี๋ยวไปดูโรงแรมเรา
เหมือนสแกนเหมือนนอร์ดิกเลยเนี่ยสวยจังโรงแรมน่ารักมากค่ะน้องหนูก็เตรียมไปเตะบอลสังเกตดูคนอิตาลีนี่ชอบทำเป็นกิจการครอบครัวค่ะที่นี่ก็คือให้ลูกชายมาเป็นรีเซพชันให้เรามาคอยต้อนรับช่วยถือกระเป๋าอะไรด้วยราคา2ห้องเนี่ยประมาณ 8,000 บาทพร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะสังเกตแล้วที่นี่เนี่ยน่าจะเพิ่งสร้างใหม่มากๆทุกอย่างอยู่ในความเนี๊ยบความสวยงามแล้วก็เขาเลือกของตกแต่งได้ดูโคซี่มากๆเลยที่โรงแรมเขายังให้บริการกระเช้าฟรีด้วยนะคะจากโรงแรมเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีกระเช้าเลยลงไปที่เมืองเทรนโตได้แทบจะใจกลางเมืองเลยเราก็เลยไปติดต่อรับตั๋วกระเช้ามานะคะแล้วก็กำลังเดินไปที่สถานีฟานิคูล่าจะอยู่ข้างๆตึกน้ำตาลนะคะลงมาจากทางเดินโรงแรมแล้วเลี้ยวซ้ายไปพอไปถึงก็ได้รับข่าวร้ายอีกแล้วค่ะว่าวันนี้ลมแรงกระเช้าต้องปิดนะคะแผนกินราเมงในเมืองเลยเป็นอันต้องพับไปค่ะแล้วทูน่ามีเยอะอยู่ห่อหมกทูน่ามีมาม่ามีเครื่องต้มน้ำอยู่ในห้องเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งก็มีโจ๊กอยู่1 ถุงนะจำได้ว่าเหลือเนาะแล้วก็ที่มีแต้มบุญหมดไปแล้วจากความซันนี่ทั้งหมดอ๋อแล้วต้องมาลุ้นกับไฟล์อีกตอนนี้กาตาร์โดนโจมตีและปิดน่านฟ้าไปโดนโจมตีและปิดน่านฟ้าไปโอ้ยใครจะไปคิดว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเราจะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะอยู่ๆก็มีการยิงขีปนาวุธใส่ประเทศกาตาร์ที่เราจะต้องไปต่อเครื่องบินกันเขาก็เลยปิดน่านฟ้าไปก่อนตอนนี้ก็ถึงเวลาคิดแล้วว่าเราจะเอายังไงกันต่อดีกับไฟล์เราอีก2 วันกลับหาอะไรเพิ่มน้ำตาลในกระแสเลือดก่อนนะคะเผื่อจะคิดอะไรออกขึ้นมามีร้านอาหารที่เราได้โค้ดลด 10% จากทางที่พักด้วยนะคะราคาอาหารก็ดูไม่แรงนะแล้วเขาบอกว่ามาจากเชฟที่มีแบ็กกราวด์มาจากมิชลินสตาร์ด้วยสงสัยร้านอาหารก็น่าจะเป็นของโรงแรมเราด้วยนะคะเพราะว่าชื่อก็ชื่อเหมือนกันเลยเราแบ่งเป็นทีมเราเนี่ยขอเติมของหวานทีรามิสุก่อนส่วนอีกทีมนึงเขาจะสั่งอาหารผ่านที่นี่เลยรู้ไหมคะว่าชื่อทีรามิสุเนี่ยแปลว่าเชียร์มีอัพด้วยนะสมแล้วกับที่เราสั่งขนมนี้มาช่วยทำให้วันที่มันอะไรก็ดูเป็นอุปสรรคไปหมดเนี่ยพอเข้าปากแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่งจริงๆด้วยนะคะ First tiramisu in Italy และระหว่างนี้เราก็ได้ทำการจองไฟลท์บินตรงจากมิลานกับกรุงเทพของการบินไทยราคาประมาณ 27,000 บาทนะคะมาทดแทนไฟลท์กับโดย Qatar Airways ของเราส่วนไฟลท์ Qatar นั้นก็ทำการขอรีฟันไปในระบบของแอปนะคะจากเหตุการณ์นี้ Qatar เขาให้รีฟันตั๋วได้เต็มจำนวนเลยนะคะก็ใช้เวลาติดตามกันอยู่สัก 2-3 ครั้งแล้วก็เวลาประมาณเกือบเดือนเราก็ได้เงินคืนมาคนละ 14,000 บาทได้ค่ะคือลุ้นระทึกฉลองการจองตั๋วเครื่องบินสำเร็จ หลังจากกาตาร์กำลังโดนถล่มเราก็ต้องจองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านใหม่เลยค่ะไม่ได้รอตัดสินใจไม่รอว่ากาตาร์จะเป็นยังไงเราเอาตัวรอดก่อนใช้เงินแก้ปัญหาก่อนเคลียร์เรื่องตั๋วเครื่องบินกลับบ้านได้สำเร็จก็กลับไปทานมาม่าต่อที่ห้องช่วยหิวใจอีกนิดนึงแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่ดีกว่าเดิมเช้าวันนี้ตื่นมาเห็นอาหารเช้าบนโต๊ะนี้แล้วก็ใจฟูเลยนะคะแถมเรายังได้เจอเจ้าของที่พักซึ่งเขาเป็นคนออกแบบตกแต่งที่พักทั้งหมดแล้วก็เป็นคนทำเบเกอรี่อาหารเช้าเนี่ยเองด้วยทั้งหมดเลยนะ Buongiorno Thanks a lot for your comfortable stay. Thank you. So lovely. Cute hotel, very cute. ใครที่มาเทรนโตนะคะหรือผ่านมาแถวนี้ก็อยากเชียร์ให้ได้มาพักที่นี่ดูสักครั้งเขาดูเป็น Family Owned แล้วเขามีความใจดีเทคแคร์แขกอย่างมากๆเลยแล้วแถมโรงแรมนี้ก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆดูโคซี่สุดๆเลยค่ะโฮ
เทล Trento Alta Hospitality 1,000%ไว้จะหาโอกาสกลับมาเที่ยวที่เทรนโตอีกนะคะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบโคโมทะเลสาบที่โด่งดังมากๆของอิตาลีค่ะ เราจะแวะเติมน้ำมันกันที่บนทางด่วนนะคะ ระหว่างทางด่วนเนี่ยมันก็จะมีปั๊มอยู่เป็นระยะนะการเติมน้ำมันนะคะ ถ้าเป็นเซลฟ์เซอร์วิสเนี่ยถูกกว่า 1.799 ถ้าเป็นแบบมีคนเติมให้ 1.99 ต่างที่นะต่อลิตรสู้ตายเราดูคนหน้าไว้ก่อนค่ะ ดูไว้นะคะเขาทำยังไง เขียวปั๊มนี้เป็นแบบเติมก่อนแล้วก็ค่อยไปจ่ายที่มินิมาร์ทในปั๊มนะคะ แล้วก็ไปจ่ายนะคะพอเข้าใกล้ทางด่วนที่เป็นทางออกที่จะไปเลคโคโมนะคะรถก็เริ่มติดละที่เลคโคโมเนี่ยก็เป็นจุดหมายปลายทางชื่อดังที่นักท่องเที่ยวอยากจะมากันเยอะเลยนะเมืองดังๆที่อยู่รอบทะเลสาบโคโมเนี่ยก็จะเป็นพวกเมืองเบลลาจิโอวาเรนนาอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าเรากลัวคนจะเยอะเราจะไม่มีที่จอดไม่มีที่กินต้องแย่งกันเราก็เลยแวะเมืองเล็กๆนะคะชื่อเมืองแมนเดโลเดลลาริโอถึงก่อนวาเรนนานิดหน่อยเพื่อจะทานอาหารกลางวันกันที่นี่ก่อนค่ะมันมีชั่วโมงครึ่งชั่วโมง15ไหมลองดูก่อนนะจ่ายแล้วนะร้านที่เราเล็งไว้จะมีพวกเมนูซีฟู้ดเยอะพวกคาลามารีริซอตโต้ปลาย่างแล้วเนี่ยมันปิดค่ะเราก็เลยมาจบที่ร้านพิซซิเรียแห่งนี้ตอนแรกก็ดูในเมนูว่าเขามีคาลามารีนะในรีวิว Google อะแต่ว่าพอมาดูแผ่นเมนูนี้แล้วหาคาลามารีไม่เจออดซีฟู้ดอีกแล้วพาสต้า4ฤดูพิซซ่า4ฤดูมีแฮมอาร์ติโชกโอลิฟเห็ดอันนี้คืออาร์ติโชกน่าจะเป็นอันที่เหลืองๆคล้ายๆหน่อไม้นี่เพนเน่สูตรเฉพาะของทางร้านนี่แล้วก็นี่น่องไก่ปาปริก้าขอบคุณค่ะพิซซ่ายืดจริงถูกมาก24 ยูโรร้านนี้ราคาดีมากเลยนะคะไก่ย่างเขาก็นุ่มใช้ได้เลยเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วที่เราพกมาก็ดีเลิศอยู่เสียดายสั่งไก่น้อยไปหน่อยเมืองเล็กๆแห่งนี้ก็สงบเงียบดีนะคะเราเดินเที่ยวริมทะเลสาบอีกนิดหน่อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อที่ทะเลสาบโคโมเราดูรีวิวมาเนี่ยคนเขาก็จะชอบมาเที่ยวพวกวิลล่าสวยๆที่มีอยู่หลายแห่งนะคะมันเปิดให้ชมจัดสวนสวยๆอยู่ริมทะเลสาบกับอีกอย่างก็คือนั่งเรือท่องเที่ยวในทะเลสาบเราเลือกตัดวิลล่าไปไม่ได้แวะนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะมีเวลาชิลๆแล้วก็แดดมันร้อนมากๆการเที่ยววิลล่าตอนนี้ก็คงถ่ายรูปแดดแรงเกินไปไม่ค่อยสวยเมืองที่ดังๆนักท่องเที่ยวเยอะของเลคโคโมเนี่ยก็จะมีเมนแนกจิโอวาเรนนาแล้วก็เบลลาจิโอนะคะซึ่งเรียงกันเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงแขนตัว Y ของเลคโคโมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปจอดที่เมืองหนึ่งก็คือวาเรนนาแล้วก็จะนั่งเรือไปเที่ยวเบลลาจิโอกันค่ะอ๋อให้วาง6 ยูโร3 ชั่วโมงละ2 ยูโรนะคะตรงนี้ของวาเรนนาที่นี่เราก็ต้องคำนวณนะคะว่าเราจะจอดประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็จ่ายค่าจอดรถเอาไว้แล้วเอาใบนี้ไปวางไว้หน้ารถพอเมื่อวานเราอยู่โดโลไมท์แล้ววันนี้มาเลคโคโมเนี่ยเลคโคโมก็เลยทำให้รู้สึกร้อนมากๆเลยค่ะเพราะว่าอุณหภูมิน่าจะต่างกันประมาณ5 องศาอะไรเป็นอย่างน้อยที่เรากำลังเดินไปท่าเรือของเมืองวาเรนนานะคะเรือที่ถูกที่สุดที่เราจะใช้เที่ยวในเลคโคโมได้ก็จะเป็นพวกเรือเฟอร์รี่นะคะถ้าอยากจะเช่าเรือ private boat หรือขับเองหรือมีคนขับเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ข้อจำกัดก็คือคนก็จะเยอะเนาะสำหรับเรือเฟอร์รี่แล้วรอบของมันก็จะต้องดูรอบมาในเว็บหรือว่าจะมาดูที่ท่าเรือก็ได้รอบมันก็ไม่ได้เยอะมากในแต่ละวันค่ะ
ตั๋วมารวมกันนะคะ4 คน 36.8 เบลาจิโอป้าย2 และบางทีเฟอร์รี่ก็จะไปแวะเมืองอื่นก่อนที่จะไปเมืองจุดหมายของเรา อย่างเรืออันนี้ก็เลยจะใช้เวลาประมาณ40 นาทีเนี่ยกว่าจะไปถึงเบลาจิโอเมืองวาเรน่าที่เราเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเมืองเล็กๆริมฝั่งตะวันออกของเลคโคโมนะเขาบอกว่าก่อตั้งโดยชาวประมงตั้งแต่ศตวรรษที่11ค่ะเราว่าเมืองนี้มองจากมุมทะเลสาบนี่ดูสวยงามที่สุดเลยนะคะมันมีบ้านสีพาสเทลเรียงรถหลั่นกันมาริมทะเลสาบเนี่ยถึงแม้เลคโคโมเนี่ยจะไม่ใช่ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะคะแต่ว่าเขาอะเป็นที่พักตากอากาศสุดหรูของคนมีชื่อเสียงมานานมากๆแต่คนมีชื่อเสียงเขาคงชอบตากอากาศร้อนใช่ไหมคะแต่เราอะชอบตากอากาศเย็นมากกว่าวันนี้เราก็เลยรู้สึกร้อนอึดอัดพอสมควรเลยกับที่นี่เดี๋ยวเรือของเรากำลังจะเข้าเทียบท่าที่เบลาจิโอแล้วนะคะมาถึงแล้วอย่าลืมมาเช็ครอบเรือซะหน่อยนะคะก่อนไปเที่ยวเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเที่ยวเมืองเบลาจิโอนะคะลักษณะของเมืองแถบนี้มันก็จะเป็นเมืองที่ตั้งรถหลั่นอยู่บนไหล่เขานะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนกันเจอบันไดเดินขึ้นเขาเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างคะโคโมมาทำไมพี่บุ๊กถามว่ามาทำไมมาทำไมนะพี่ซ้อมตกใจเขาบอกว่ามันเป็นเมืองสีสันสดใสริมทะเลสาบบรรยากาศโรแมนติกสำหรับเราถ้าจะโรแมนติกเราว่าต้องมาเที่ยวช่วงเช้าหรือช่วงเย็นไปเลยนะคะหรือฤดูอื่นไปเลยเนาะร้านนี้นะคะเจลาโต้ที่เราดูรีวิวมาแล้วตัดสินใจเลือกลองอากาศอย่างนี้น้ำเย็นเข้าเจลาโต้ต้องเข้า3 รสนะคะเฮเซลนัทสตรอเบอรี่ดักช็อกเรากินถ้วย3 รส4 ยูโรนะคะมาหน้าร้อนกินเป็นถ้วยดีสบายกว่าเป็นโคนคือละลายเลอะมือหมดและบันไดตรงนี้ที่มีร้านรวง2ข้างทางขนาบข้างนะคะแล้วก็มีเลคโคโมเป็นฉากหลังอยู่เนี่ยคือบันไดที่เป็นซิกเนเจอร์ของเบลาจิโอแห่งนี้เลยได้กินเจลาโต้ได้ดูวิวซิกเนเจอร์แล้วก็กลับกันดีกว่าค่ะเราเดินไปที่ท่าเรือไปรอเรือรอบต่อไปของเราเดี๋ยวน่าจะกลับลำนี้น่าจะแถวค่ะเนี่ยเราก็ต่อแถวนะคะแล้วก็เดินตามเขาไปขึ้นบอร์ดดิ้งแต่พอถึงหน้ากลุ่มเราปุ๊บเขาตัดแล้วก็บอกว่าเรือเต็มต้องไปเรือรอบต่อไปนะอุตส่าห์รอมาตั้ง15 นาทีได้เรือมีเต็มด้วยนะคะทุกคนควรจะมาก่อนเวลาหน่อยนะนี่เราแบบเข้าแถวไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงเราเขาก็ตัดโชะเลยบอกว่าเต็มแล้วต้องรอรอบต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงและปัญหาก็คือพอดูเรือรอบถัดไปเราจะไปถึงวาเรน่าเวลาเกือบพอดีกับที่เราจ่ายค่าจอดรถเอาไว้เลยค่ะเราจะมีเวลาแค่ประมาณ7 นาทีให้วิ่งจากท่าเรือไปที่จอดรถซึ่งไกลกันพอสมควรเลยนะคะเพื่อจะลุ้นว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับจอดเกินเวลาและด้วยความกลัวที่จะพลาดเรือเที่ยวต่อไปเราก็เลยต้องอยู่ในแถวไม่สามารถออกไปไหนได้เราก็ได้แต่ดูวิวเลคโคโมเนี่ยผ่านทางท่าเรือนะคะเขาบอกว่าเมืองเบลาจิโอเนี่ยถือเป็นไข่มุกแห่งเลคโคโมเลยนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ตรงเหมือนง่ามขาตัววายคว่ำมันเลยมองเห็นทะเลสาบโคโมทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกในที่สุดเราก็ไม่พลาดเรือรอบนี้แล้วนะคะบอกลาเบลาจิโอกันแล้วพอถึงท่าเรือวาเรน่าเราก็ตีกีบไปที่จอดรถเลยค่ะมาทันเวลาเป๊ะยังไม่โดนใบสั่งรอดจากใบสั่งมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะยังอยู่ในใกล้ๆเลคโคโมนี่แหละเราจะไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ที่อยู่ริมทะเลสาบนะคะมาแวะซูเปอร์นะคะหาของฝากเล็กน้อยแล้วก็หาอาหารเช้าพรุ่งนี้นิดหน่อยก่อนจะเดินทางกลับ
นอกจากเวเฟอร์ล็อกเกอร์แล้วเราว่าของฝากอิตาลีก็จะเป็นพวกขนมที่มีส่วนผสมของเฮเซลนัทหรือถั่วพิสตาชิโอเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราจะขับเข้าที่พักกันแล้วนะคะที่พักคืนนี้เราเลือกนอนเป็นเมืองระหว่างทางที่จะเข้ามิลานนะคะพรุ่งนี้เราจะต้องไปขึ้นเครื่องบินที่มิลานเนาะเมืองนี้ก็จะโรงแรมเนี้ยห่างจากมิลานประมาณสักชั่วโมงหนึ่งมาถึงโรงแรมประมาณทุ่มหนึ่งก็เหนื่อยกันแล้วนะคะแล้วยังมาเจออีเวนท์ที่ไม่เคยเกิดกับเรามาก่อนอีกมาถึงโรงแรมแล้วบุ๊กิ้งเราหายไปไม่มีชื่อจองแต่ว่าในแอปบุ๊กิ้งยังมีอยู่นะเขาก็กำลังประสานงานแล้วบอกว่าโรงแรมเต็มด้วยวันนี้ไม่รู้จะได้ยังไงต่อเราจองโรงแรมนี้ผ่านbooking application ที่เราคุ้นเคยนะคะแต่ปรากฏว่าพอมาถึงโรงแรมเขาหาเลขจองของเราไม่เจอทั้งที่ในแอปเราอ่ะยังขึ้นเลขจองอยู่เลยแล้วโรงแรมเขาก็บอกว่าวันนี้โรงแรมเขาแขกพักเต็มหมดเลยด้วยตอนนี้เขาเลยพยายามหาโรงแรมที่ใกล้เคียงให้แล้วบอกจะได้ราคาเท่าเดิมเขาหาโรงแรมให้ได้ต้องขับจากโรงแรมเดิมไป20นาทีนะคะแต่ว่ามันใกล้มิลานมากขึ้นเราก็เลยโอเคโรงแรมที่ใหม่ก็ดูแบบแอนทิคแต่ไม่แบบซุดโทรมค่ะก็ดูดีอยู่แล้วก็ราคาถูกลงเหลือห้องละ95ยูโรรวมกับทิซี่แท็กรวมเป็น195 2ห้อง4คนถูกลงหน่อยบรรยากาศลุคโบราณหน่อยนะคะแต่ก็โอเคอุ้ยห้องน้ำเปิดไฟได้เป็นห้องชาวเวอร์กว่าจะเช็คอินอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็เกือบ3 ทุ่มแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ยังหิวนะยังไปหาอาหารกินกันเจอร้านนี้อยู่ใกล้ๆโรงแรมมาร้านนี้นะคะ The Roadhouse ใกล้โรงแรม700 เมตรสไตล์สเต็กเย่สำเร็จได้กินริบแล้วทุกคนคลาสสิกบาร์บีคิวฮอตบาร์บีคิวคริสปี้บาร์บีคิวเป็นไงเนาะโอเค thank you โอ้มีทอร์ติลล่าเสิร์ฟให้เลยพอมาถึงแบบตะกี้ชิมไก่แล้วค่ะไก่หอมมีกลิ่นสโมกด้วยนี่สิอาหารอเมริกันยังคุ้นเคยหลังจากไปอยู่ป่านานไม่มีโปรตีนกินอร่อยมากชิมลิบแล้วอยากจะร้องไห้อร่อยมากหอมแล้วก็เกรียมข้างนอกข้างในแบบนุ่มอยู่แล้วมันมีรสชาติคล้ายๆหมูปิ้งอยู่ มันคล้ายๆหมูปิ้งเราคล้ายๆพวกปิ้งบ้านเราจิ้มแจ่วอร่อยสเต็กบอสตันสเต็กอะไรเงี้ยอร่อยมากค่ะอร่อยมากแนะนำเลยร้านนี้ใครคิดถึงอาหารสเต็กเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้อเมริกันสไตล์อ่ะจัดมามีสาขาด้วยใช่ไหมมีหลายสาขารู้สึกมีหลายเชนมีเชนอยู่ enjoy มื้อนี้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะคะดูหน้าก็รู้ว่าฟินแค่ไหนนะจบไปอีก1 วันกับวันที่เหนื่อยเหมือนกันนะคะคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายในอิตาลีแล้วเราก็คิดทุกคืนเลยแหละว่ามันคงไม่มีอะไรยุ่งกันแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังมีแบบทดสอบมาให้เราทำอีกในวันสุดท้ายของทริปนะคะตามมาเชียร์เรากันนะเช้านี้เรากำลังขับรถเข้าไปในมิลานนะคะจะไปคืนรถที่ Europe Cars ตรงสถานีรถไฟกลางของมิลานค่ะตอนตั้งเส้นทาง Google ก็มีเตือนว่าเราจะต้องขับผ่าน Permanent Restriction Area ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเราขับเข้าเขตเมืองไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเจอป้าย Area B โอเค Area B เนี่ยรถเราเป็นไฮบริดเหมือนจะเข้าได้แล้วก็ไปขับไปนิดนึงก็เจอป้าย Area C ซึ่ง Area C เนี่ยก็หาข้อมูลใน ChatGPT แบบด่วนๆก็ได้ข้อมูลว่ามันจะต้องเป็นโซนที่ต้องเสียเงินเพื่อจะเข้าค่ะเราดูข้อมูลแล้วมันก็ดูงงๆเหมือนกันว่ามันจ่ายยังไงได้บ้างก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็จะไปคืนรถจะไปถามที่บริษัทเช่ารถค่ะว่าเราต้องทำยังไงแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเราได้ดีเลยค่ะพอคืนรถแล้วเขาก็แค่บอกว่าก็เอาทะเบียนไปจ่ายเงินแล้วก็ไม่ได้บอกช่องทางอะไรแย่มากเลยค่ะยูโรปคาร์เราขับผ่านแอเรียซีของมิลานซึ่งมันจะต้องจ่ายเงินซื้อทิเกต
เขาอะบอกว่าก็เอาทะเบียนไปซื้อแล้วเขาก็ไม่ช่วยเลยซึ่งมันซื้อยากมากแล้วก็มีอีกคนพอถามอีกคนเขาบอกว่าให้มา Tobacco Shop ต้องเดินมาไกลเหมือนกันค่ะแต่ปรากฏว่าร้านขายบุหรี่ร้านนี้ก็ไม่มีทิกเก็ตของ LAC ขายนะคะอีกทางหนึ่งที่จะชำระเงินก็คือจ่ายออนไลน์นะคะซึ่งพนักงานคนแรกที่ไม่ค่อยช่วยเราที่บริษัทเช่ารถเขาก็บอกว่าก็เว็บชื่อ LAC ไงเราก็เลยเซิร์ช Google แล้วก็เจอเว็บที่ชื่อว่า LAC อันบนของ Google เนี่ยค่ะเราก็กดเข้าไปแล้วพยายามกรอกข้อมูลบัตรเครดิตจ่ายเงินทำอยู่หลายรอบมีเปลี่ยนบัตรด้วยมันก็แฮงก์ตลอดจนไปดูเว็บใหม่ใน Google ค่ะลองเซิร์ชดูลำดับล่างๆหน่อยมันจะมีอันนึงที่มีคำว่าประมาณ Comuno di Milano อะไรประมาณนี้นะคะอันนั้นนะถึงจะเป็นเว็บจริงซึ่งเราสามารถเข้าไปทำเรื่องชำระเงินผ่าน LAC ได้เราไม่มีเวลาทำรีวิวมาให้จริงจังนะคะสำหรับการชำระหลักๆคือมันจะต้องเข้าไปในเว็บที่ถูกต้องเนาะแล้วก็ไปซื้อเป็นเหมือนทิกเก็ตซึ่งทิกเก็ตเนี้ยต้องเอาไป activate อีกทีคือตอนแรกซื้อเฉยๆเสร็จแล้วก็ไป activate โดยการผูกทะเบียนรถเข้าไปประมาณไม่เกิน24ชั่วโมงหลังจากที่เราผ่านแอเรียนั้นค่ะพี่ไม่ได้ทำภาพรีวิวมาให้เนี่ยเพราะว่าเว็บอิตาลีหลายเว็บเลยนะคะพอเข้าจากอินเทอร์เน็ตไทยเนี่ยมันเข้าไม่ได้ต้องไปเข้าที่อิตาลีด้วยถึงจะทำได้หลังจากปลุกปั้มกับการจ่ายเงิน LAC อยู่พักใหญ่ค่ะเราก็ต้องรีบวิ่งไปสถานีรถไฟแล้วเพราะเราจะต้องไปขึ้นรถไฟไปสนามบินกันเราเดินทางไปสนามบินด้วยรถไฟ Malpensa Express เหมือนตอนขามานะคะค่าตั๋วก็13ยูโรพอเข้ามาตรงโซนชานชาลาแล้วนะคะรถไฟที่จะไปสนามบินมันจะอยู่ริมซ้ายสุดเลยนะถ้าสมมุติเราหันหน้าเข้าหารางรถไฟเก่งมากค่ะทุกคนขอบคุณค่ะในที่สุดก็มาถึงชานชาลารถไฟเรานะคะก็ต้องขอบคุณ Good Team นะมีเรา4คนรวมทั้ง ChatGPT เนี่ยรวมกันทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคมาได้หลายอย่างแล้วก็มาใกล้จะถึงปลายทางของทริปละได้เก่งมากทุกคนทริปนี้ผจญภัยฝุดๆเดี๋ยวสุดท้ายรู้สึกว่ามีอะไรให้ลุ้นทุกวันแต่เราแก้ปัญหาได้ดีนะ ChatGPT ก็ช่วยได้เยอะเราแก้ปัญหาได้ดีค่ะแต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งชะล่าใจไปค่ะมีอย่างหนึ่งที่มีเยอะมากในอิตาลีที่เรายังไม่เจอใช่ไหมคะมีคนหนึ่งนะคะเขาก็มายืนอยู่ตรงที่วางกระเป๋าแล้วก็มายืนดูกระเป๋าเราอยู่พักหนึ่งให้เราผิดสังเกตเราก็เลยต้องเฝ้าสังเกตเขาอยู่หลังจากเขาดูกระเป๋าเราอยู่พักหนึ่งเขาก็โทรคุยอะไรกับใครไม่รู้ค่ะแล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวยืนในโบกี้ที่เราอยู่นี่แหละเราก็ต้องเปิดเรดาร์นะไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมิตรหรือเป็นมิจฉาชีพกันแน่ด้วยความไม่แน่ใจเราก็เลยแบ่งทีม2คนเนี่ยไปยืนเฝ้ากระเป๋าไว้นะคะถึงแม้กระเป๋าเราจะมีโซ่จักรยานคล้องเอาไว้อยู่ด้วยกันแล้วพอเราลุกมา2คนเขาก็เลยไปนั่งแทนที่เราเลยก็นั่งเบียดกับเพื่อนที่เหลืออยู่พอสมควรค่ะเราก็คอยยืนเฝ้าระวังไว้แล้วก็เพื่อนก็กอดกระเป๋ากันแน่นมากๆสุดท้ายแล้วเราก็รอดไม่โดนขโมยของอะไรไปค่ะของยังอยู่ครบหลังจากถึงสนามบินตอนนี้มาเช็คอินทุกคนกำลังดิสคัสสถานการณ์ไครซิสของเราสุดท้ายที่เกิดขึ้นน่าสงสัยมากทุกคนเขาแบบมากันหลายคนแล้วก็กระจายกันอยู่แต่ละตู้มองกระเป๋าชาวบ้านแล้วดูเราเป็นทาร์เก็ตสักพักหนึ่งใกล้ถึงสนามบินเขาถึงเหมือนถอดใจแล้วไปที่อื่นแล้วก็ไปเอากระเป๋าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเอามากองไว้ที่พื้นคือคนเดียวเนี่ยมีกระเป๋า 5-6 ใบแล้วเอาลงมากองไว้ข้างๆรถไฟแล้วตัวเขาดูท่าทางไม่ได้มาสนามบินแล้วทำไมกระเป๋าที่ตัวเองเอามาเยอะแยะก็ไม่ยืนเฝ้ามายืนที่ตู้อื่นแปลกมากมากันหลายคนก็ดีนะคะแล้วก็ทำให้ยากไว้พยายามล็อกคล้องแล้วก็ของมีค่านี่คือแนบตัวแล้วก็ตั้งใจดูเหมือนก็ถือว่าได้ลิ้มลองบรรยากาศของอิตาลีครบเลยนะคะสำหรับทริปนี้
เรามารอต่อแถวดรอปกระเป๋านะคะ เพราะว่าเช็คอินออนไลน์มาแล้วในแอปพลิเคชันของการบินไทย มาถึงหน้าเคาน์เตอร์แล้วนะคะ ลุ้นสุดท้ายแล้วป้าม่วงต้องเป็นความหวัง ตอนนี้เขาเดินไปไหนไม่รู้แล้วบอกวันเซคันด์ เริ่มใจไม่ดีอีกแล้วค่ะ บุ๊กิ้งโรงแรมหายบุ๊กิ้งทีจีหายไม่ได้นะคะ แต่มันเช็คอินได้นี่ ใช่ แล้วเรามาก่อนเวลาด้วย เช็คอินได้ เรา ได้บอร์ดดิ้งมาแล้วค่ะ โล่งใจได้กลับบ้านเลย ต้องไปถึงเกตก่อนนะ โอเค ไปเก็ตอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้เหมือนทุกคนในทริปจะเป็นโรคหวาดระแวงไปกันหมดแล้วค่ะ อ้าว มาแล้วป้าม่วงของเรา ไหน นี่ ซูม ที่รัก นี่คิดว่าน่าจะใช่ ไม่เคยรั ค่ะ กการบินไทยเท่านี้มาก่อน ใช่ รู้สึกรักขึ้นมากเลย ฉันจะพาเธอไป ฉันจะพาเธอไป ฉันจะพาเธอกลับบ้านเลย ไม่เคยเห็นเครื่องบินการบินไทยแล้วรู้สึกตื่นเต้นดีใจอบอุ่นหัวใจขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ทำไมเราดีใจที่ได้เห็นป้าม่วง หลังจากผ่าน 48 ชั่วโมงอันตรายของเรามา ระหว่างรอบอร์ดดิ้งเราก็ไปหาอาหารอะไรรองท้องนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เตรียมตัวพอใกล้เวลาบอร์ดดิ้งก็ไปเข้าห้องน้ำสักทีหนึ่งแต่พอออกมาจากห้องน้ำเราก็เช็คมือถือตัวเอง ก็พบว่าบัตรเครดิตที่เราพยายามเอาไปใส่ค่าจอดรถแอเรียซีในเว็บที่เราบอกว่ามันเป็นเว็บที่แฮงก์ตลอดอะเว็บแรกอะปรากฏเป็นเว็บปลอมนะคะเป็นฟิชชิงสแกมบัตรเครดิตโดนรูดโดยที่เราไม่ได้ใช้อะไป2รายการแล้วตอนนี้สายการบินก็กำลังจะเรียกบอร์ดดิ้งแล้วค่ะ เราก็ต้องรีบโทรไประงับบัตรเครดิตนะ รวมทั้งระงับยอดที่เราไม่ได้ใช้จ่าย บัตรเครดิตใบนั้นก็ได้รับคำแนะนำให้ปิดไปแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนบัตรใหม่ด้วยนะคะ นับว่าฟาดเคราะห์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพอเราบอร์ดดิ้งแล้วเราก็ถือว่าเราปิดทริปอิตาลีได้โดยไม่ได้เสียหายอะไรมาก สรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้นะคะ ได้ประมาณ 60,000 ไม่ถึง 62,000 บาท อันเนี้ยรวมค่าตั๋วกาตาร์ไปกลับแล้วนะ แต่ว่าไม่รวมค่าตั๋วการบินไทยที่เรายกเลิกกาตาร์ในขากลับแล้วมาจองการบินไทยแทนอันนั้นถือเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติไปนะคะ และสำหรับทริปนี้ก็เรียกว่าประทับใจกันมากๆนะเพราะว่าเราเป็นลูกรักอิตาลีมากอะประมาณ 90% คืออากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามาเจอ 48 ชั่วโมงสุดท้ายที่มันวุ่นวายหน่อยๆ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะจำไปอีกนานเลยเช่นกันทั้งสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็ถือเป็นครั้งแรกในอิตาลีที่ครบเครื่องประทับใจจะจำไปอีกนานละกัน แล้วมาติดตามการเดินทางของเราในครั้งต่อๆไปนะคะ กด subscribe ไว้หน่อยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ